สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ใน 10 พันไม้นิยมทำบอนไซในเมืองไทยนะครับในลำดับที่ 7 ต้นไกลเป็นพันไม้ที่เรานิยมทำบอนไซกันมานานแล้วนะครับด้วยความที่เป็นพันไม้หาง่ายเป็นพันไม้ท้องถิ่นของประเทศไทยเองและนอกจากหาง่ายแล้วยังเลี้ยงง่ายอีกการทำเป็นบอนไซนั้นจึงเป็นที่นิยมมานานแล้วนะครับไกลในบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่หลายชนิดนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มาแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนนะครับด้วยความแตกต่างที่ใบนะครับที่ผิวต้นลักษณะของใบแล้วก็ใบอ่อนนะครับเราจะดูกันตรงนั้นนะครับจะมีอยู่หลายชนิดที่นิยมกันเลยเนี่ยจะเป็นต้นไกลภูเขาที่ใบอ่อนเนี่ยจะเป็นสีแดงแล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียวยาวนะครับใบเขาจะค่อนข้างเรียวยาวเมื่อใบแก่เขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มครับไกลภูเขาเนี่ยนิยมทำบอนไซกันเพราะว่าใบอ่อนเขาสวยมากนะครับแดงเข้มเป็นเลือดนกเลยนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะเลี้ยงให้เต็มยากในที่นี้หมายความว่าเขาค่อนข้างที่จะโตช้าแล้วก็ให้รายละเอียดที่ช้านะครับส่วนไกลตัวอื่นเนี่ยเราก็ไม่มีชื่อเรียกกันทั่วไปนะฮะส่วนมากเราก็จะเรียกกันไกลนะครับไกลที่เห็นกันทั่วไปเนี่ยจะมีใบอ่อนที่สีแดงแต่เขาจะไม่แดงเข้มถึงขนาดกับไกลภูเขานะครับแล้วมีบางชนิดก็มีใบอ่อนสีส้มนะครับบางชนิดก็จะดูกันตรงรากอีกนะครับรากบางต้นเนี่ยเมื่อเรามาทำเป็นบอนไซเนี่ยบางต้นเนี่ยรากเขาจะเป็นเส้นๆนะครับเป็นสันเป็นเส้นบางต้นรากเขาก็จะไม่เป็นสันเป็นเส้นนะครับเขาจะค่อยๆเยิ้มๆละลายคล้ายๆกับเมเปิลอันนี้มันเป็นข้อแตกต่างของแต่ละพันธุ์ของไกลนะครับซึ่งเราไม่ได้แยกกันอย่างชัดเจนมากนักนะครับไกลทั่วไปเนี่ยเราจะเจอเยอะนะครับมาจากนกถ่ายเมล็ดที่ไปกินมาแล้วก็ร่วงนะครับก็ขึ้นต้นมาจะหาง่ายมากนะครับเห็นโดยทั่วไปนะครับแล้วก็การที่ไม้เกิดจากการเพาะเมล็ดเนี่ยบางครั้งก็จะมีการกลายพันธุ์เพราะฉะนั้นไกลบ้านเราจึงมีอยู่หลากหลายชนิดนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้แยกแยะกันนะฮะลักษณะทั่วไปต้นไกลเนี่ยกิ่งของเขาจะโตเร็วมากนะครับเป็นไม้ที่เติบโตเร็วนะครับแล้วก็ตาใบเขาจะเป็นตาสลับเพราะฉะนั้นการทำต้นไกลเนี่ยการที่จะให้รายละเอียดเนี่ยจะค่อนข้างช้าหน่อยหนึ่งและด้วยที่ว่าเขาเป็นไม้ตัวใบค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการทำต้นไกลเนี่ยเราควรจะเลี้ยงเป็นไม้ไซส์ขนาดสักประมาณ30เซนในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคือถ้าเราทำไม้เล็กไม้จิ๋วเนี่ยจะควบคุมลักษณะใบให้เล็กเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเราทำเป็นไม้ขนาดกลางหรือไม้ขนาดใหญ่เนี่ยเราจะทำต้นไกลได้สวยงามนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าไกลมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตเอาเองนะครับในตอนเลี้ยงนะครับว่าไกลตัวนั้นจะเป็นตัวใบไหนข้อสังเกตง่ายๆนะครับถ้าตัวใบไหนเป็นใบหนานะครับใบหนาและใบค่อนข้างเรียวตัวนั้นจะเลี้ยงให้รายละเอียดค่อนข้างช้านะครับแต่ถ้าตัวไหนเป็นใบบางนะครับแล้วก็ใบค่อนข้างป้อมๆมนๆนะครับความแหลมจะน้อยๆหน่อยตัวนั้นอ่ะจะเลี้ยงให้รายละเอียดได้เร็วโตเร็วนะครับส่วนลักษณะของรากเนี่ยมีเท่าที่ผมเห็นนะครับจะมีอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกรากเป็นสันเป็นเส้นนะครับเหมือนทั่วๆไปนะครับอย่างที่2เนี่ยรากเขาจะละลายเยิ้มๆนะครับคล้ายๆเมเปิลเมืองนอกนะครับเยิ้มๆลงมาจะไม่มีสันรากนะครับอันนั้นก็จะเป็นลักษณะรากที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งของต้นไกลเท่าที่ผมพบเจอนะครับแต่ว่าเท่าที่เลี้ยงมาสายพันธุ์ต้นไกลเยอะมากนะครับมีแตกต่างที่ลักษณะใบเนี่ยเยอะมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับต้นไกลเนี่ยเมื่อลิดใบนะครับลิดใบไปแล้วบางครั้งเขาจะแตกเป็นตุ่มๆตาใบและนานหลายเดือนเลยนะครับกว่าเขาจะแทงเป็นใบอ่อนออกมาอันนี้สำหรับผู้เล่นมือใหม่หรือยังไม่เคยเจอนะครับอาจจะตกใจได้นะครับว่าลิดใบไปแล้วโดยปกติจะประมาณ15วันหรือ1เดือนเขาก็จะแตกใบอ่อนนะครับแต่ไกลบางชนิดนะครับเขาสามารถแตกเป็นตุ่มตาเนี่ยอยู่หลายเดือนเลยกว่าจะแตกใบออกมานะครับอันนี้ก็ไม่ต้องวิตกเกินไปนะครับว่าไกลต้นนั้นจะตายนะครับซึ่งไกลเป็นไม้ที่ทนทานนะครับเลี้ยงได้ในดินบ้านเราเนี่ยใช้ได้หมดยกเว้นดินเหนียวนะครับจะเป็นดินใบกัมปูดินร่วนทั่วไปดินขุยไผ่
นะครับหรือจะใช้หินภูเขาไฟผสมปลูกอะไรได้หมดนะครับไกลเนี่ยอยู่ได้ในดินทุกชนิดนะครับแล้วแทบจะไม่ต้องให้ปุ๋ยเขาก็ยังเจริญเติบโตได้อย่างธรรมชาติได้เลยนะครับการขยายพันธุ์ของต้นไกลนะครับต้นไกลเนี่ยขยายพันธุ์ง่ายนะครับปักชำก็ติดกิ่งตอนก็ได้นะครับตอนก็ติดง่ายนะครับแล้วก็ตอนมาแล้วสามารถจัดรากทำเป็นไม้ทรงต้นหรือทรงที่เราต้องการได้นะครับและเมื่อตอนมาแล้วสามารถนำมาเกาะหินก็ได้อีกเช่นกันนะครับซึ่งต้นไกรทำเกาะหินเนี่ยจะเหมาะมากนะฮะเพราะว่ายิ่งเกาะนานวันเขาจะยิ่งสวยยิ่งแนบขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเขาเกาะแนบนะครับบางต้นนะครับรากเขาจะเยิ้มเลยนะครับเยิ้มละลายเหมือนกลืนเข้าไปในหินเลยอันนี้เราก็เคยพบเจอนะครับซึ่งไกรไม่ว่าจะเกาะในรูปแบบไหนนะครับสวยทุกชนิดนะครับและทนด้วยนะครับทนในที่นี้หมายความว่าบางครั้งเนี่ยการเกาะหินมันจะร้อนนะครับรากไม้อาจจะเสียหายได้เลยนะฮะแต่พวกไกลเนี่ยจะไม่มีปัญหาตรงนั้นและยิ่งนานวันเขาจะยิ่งเกาะแนบไปเรื่อยๆยิ่งสวยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับการขยายพันธุ์ที่เหมาะสมที่สุดก็คือการตอนกิ่งนะครับหรือขุดจากธรรมชาติที่เรามองเห็นต้นไกลในธรรมชาติบางครั้งเห็นต้นเล็กๆเนี่ยนะครับขุดขึ้นมาเลี้ยงไม่นานนะครับลงดินไว้ปี2ปีเนี่ยสามารถขุดขึ้นมาเล่นได้เลยนะฮะเขาอาจจะโตเท่าแขนเลยนะครับถ้าเลี้ยงไป 4-5 ปีเนี่ยได้ต้นใหญ่เลยนะครับในกรณีที่เราลงดินนะฮะอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นไกลนะครับตัดต่อเขียงก็โตเร็วนะครับแล้วก็แตกดีแตกแข็งแรงนะครับเทคนิคพิเศษในการเลี้ยงต้นไกลนะครับต้นไกลเนี่ยเมื่อเราสร้างเป็นบอนไซแล้วนะครับข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเข้าลวดง่ายนะครับเทคนิคการเข้าลวดของต้นไกลนะครับเขาจะเป็นไม้ตาสลับนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทดข้อทดกิ่งเนี่ยเราอาจจะเว้นไว้ 2-3 ข้อตาได้เลยนะครับหรือ 3-4 ข้อตาอยู่ที่ขนาดของลำต้นนะฮะอันนี้เป็นสัดส่วนที่อยู่ขนาดของลำต้นกิ่งเมื่อเข้าลวดไปแล้วนะครับเขาจะเบ่งสู้รวดเร็วนะเขาจะโตเร็วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่สร้างต้นไกลเนี่ยต้องดูลวดบ่อยๆหน่อยเพราะว่าเขาเป็นไม้เนื้ออ่อนโตเร็วนะครับเมื่อเข้าลวดอยู่ตัวแล้วนะครับก็คลายลวดทิ้งได้เลยแล้วก็สร้างรายละเอียดได้เลยแต่ถ้ากิ่งเขายังไม่อยู่ตัวก็อาจจะเข้าลวดซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายโตไวนะครับบางครั้งเมื่อเราสร้างไม้ไปได้จบแล้วนะครับต้นไกลเนี่ยมักจะทิ้งกิ่งนะฮะเรามักจะเจอปัญหาเรื่องต้นไกลกับต้นโพทิ้งกิ่งนะครับวิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือเมื่อเราสร้างไม้จบแล้วการคุมทรงต่างๆเมื่อเราคุมทรงไปแล้วนะครับไม้เขาจะแตกยอดอ่อนมาอีกนะครับช่วงที่แตกยอดอ่อนมาเขาจะแตกปลายใบเล็กๆออกมาแหลมๆนะครับเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับเท่าปลายดินสอเลยนะครับยอดที่แตกออกใหม่นะครับบางครั้งเราจะเรียกกันว่าปลีนะฮะให้ตัดปลีตรงนั้นทิ้งนะครับจะเป็นการควบคุมการเจริญเติบโตของต้นไกลและทำให้ไม้แตกรายละเอียดด้านในได้ดีนะครับถ้าเราขยันเก็บปลายกิ่งอ่อนเขาทิ้งนะครับต้นตรงปลีออกนะครับจะได้รายละเอียดเยอะนะครับอันเนี้ยจะแก้ไขปัญหาเรื่องไกลทิ้งกิ่งหรือไกลไม่แตกรายละเอียดได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเลี้ยงไกลนะครับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงที่เราเปลี่ยนดินนะครับเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางถ้าเป็นกระถางไม่ใหญ่มากกระถาง40 30 40 50 เซนเนี่ยก็สักปีละครั้งไม่ควรเกิน2 ปีนะครับถ้ากระถางใหญ่ๆก็ประมาณ 2-3 ปีครั้งหนึ่งการเปลี่ยนกระถางนะครับบางครั้งต้นไกลเนี่ยระบบรากเขาจะเดินเร็วมากนะครับรากเขาจะวนอยู่ในรอบกระถางให้ตัดรากที่วนออกนะครับแล้วก็ควบคุมรากระบบรากเอาไว้นะครับเพราะว่าต้นไกลเนี่ยถ้าเราไม่ควบคุมระบบรากนะครับบางครั้งรากเขาออกมานอกกระถางหรือทะลุก้นกระถางไปลงดินเนี่ยจะทำให้รากเส้นนั้นโตเร็วมากนะครับแล้วก็จะทำให้ไม้อาจเสียทรงนะครับคือรากเส้นนั้นหากินเก่งก็จะทำให้บริเวณรากเส้นนั้นโตกว่าเส้นอื่นนะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงไกลเทคนิคพิเศษที่ต้องจดจำเลยคือการควบคุมระบบรากของเขานะครับให้อยู่ในขอบเขตที่สม่ำเสมอหมายความว่าเมื่อเราตัดรากไปแล้วเนี่ยรากที่วนนะครับตัดเท่าที่เราต้องการเข้าไปได้เลยนะครับเอาตรงบริเวณที่วนออกนะครับรากเขาจะแตกรากอ่อนออกมาใหม่นะไม่ตายนะครับอันนี้เขาทนมากนะครับเมื่อเราตัดรากหรือเปลี่ยนดินนะครับที่เราทำระบบรากเยอะๆเนี่ยนะครับ
ควรริดใบออกทั้งต้นแล้วก็ปลูกเสร็จแล้วไว้ในพื้นที่ลำไรนะฮะสัก7 วัน 10 วัน หรือเขาเริ่มแตกปลิใบอ่อนเราก็ค่อยๆนำออกแดดได้นะครับ สรุปได้ว่าไกลเป็นพันไม้ไทยๆที่น่าเลี้ยงมากนะครับปัจจุบันเนี่ยถูกหลงลืมไปบ้างนะครับไม่ค่อยเห็นในงานประกวดหรือในท้องตลาดต่างๆนะครับแต่ว่าความเป็นอมตะความเป็นยั่งยืนความเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายและยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับในบ้านเรานะครับก็น่าหามาเลี้ยงนะครับยิ่งเลี้ยงนานวันยิ่งสวยงามนะครับชื่อก็ดีนะครับด้วยชื่อก็เป็นมงคลนะครับบางครั้งก็ถือว่าเป็นไม้มงคลของไทยนะฮะชื่อเสียงเกรียงไกรนะครับกลายเป็นพันไม้เลี้ยงง่ายนะครับโรคแมลงไม่ค่อยมีรบกวนนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายโตไวเข้ารวดง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่มือเก่าฝึกไว้เลี้ยงไว้เล่นนะครับยิ่งเลี้ยงนานวันผิวเขาจะยิ่งสวยยิ่งผิวขาวผิวนวลนะและแสดงความเก่าแก่ออกมานะครับสามารถเลี้ยงได้ทั้งวันกลางแจ้งเลยนะครับหรืออยู่ในพื้นที่ได้รับแสงแดดครึ่งวันก็ได้นะครับสามารถทนในทุกสภาวะอากาศไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลใดเพราะว่าเป็นไม้พื้นถิ่นบ้านเราเติบโตได้ในทุกภาคในประเทศไทยไกลจึงเป็นพันไม้ที่ยังเป็นที่นิยมและน่าเลี้ยงครับติดตามคลิปต่อไปในลำดับที่ 6 ได้เลยนะครับคือต้นมั่งคั่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ